เช็คความพร้อมเดี๋ยวเราจะไปลองระบบ HyperSmooth ของ Gopro แบบแบทกันนะฮะไม่ได้เขียนนานเหนื่อยหักเอาเรื่องเลยเสือหลับไปนานตั้งแต่พีทับเบิร์นี่ก็ไม่ได้จับกันอีกเลยเราไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็จะไปที่ทะเลบัวแดงทดสอบระบบHyperSmoothแล้วก็ทำวาร์ปนี้เราลองปิดแบบHyperSmooth 2.0 ไปแล้วนะก็จะเป็นระบบธรรมดาดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ